สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOS Sustainability 101 นะคะวันนี้นะคะก็จะนำรายงานนะคะฉบับใหม่ล่าสุดนะคะในปี 2023 นะคะของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะที่ได้ทำการวิจัยนะในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับโลกร้อนนะคะว่ามีการปรับเปลี่ยนมีพัฒนาการและมีเคสหรือกรณีศึกษาอะไรบ้างในปัจจุบันนะคะโดยรีพอร์ตฉบับนี้นะคะทำวิจัยมาโดยนะคะโคลัมเบีย Law School นะคะแล้วก็ชื่อรายงานนะคะที่ตีพิมพ์ออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคม 2023 เนี่ยชื่อว่า Global Climate Litigation Report นะคะ 2023 Status Review นะคะก็อันนี้สามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ที่จะวางไว้ให้นะคะก็คือเป็นตัวรายงานนะคะที่รวบรวมนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมายเรื่องของโรคร้อนนั่นเองนะคะโดยตัวนี้นะคะก็เป็นรายงานมีความยาวทั้งหมดนะคะก็น่าจะเป็นเกือบ100 หน้านะคะที่มีทั้งตัวบทกฎหมายในเรื่องของ climate change นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการรับผิดชอบขององค์กรเนี่ยมีด้านรับผิดชอบถึงไหนนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการเปิดเผยข้อมูลเรื่องที่เกี่ยวกับโรคร้อนนะคะและการฟอกเขียวหรือ green washing คือเรียกว่าการกล่าวเกินจริงนั่นเองนะคะตรงนี้สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะในเรื่องของการใช้กฎหมายนะคะเป็นเครื่องมือในการลงโทษนะคะกลุ่มบริษัทหรือแม้แต่ภาครัฐเองนะคะที่ไม่ทำหน้าที่หรือไม่รับผิดชอบเพียงพอต่อสิ่งที่ตัวเองก่อให้เกิดผลกระทบเนี่ยก็จะเป็นตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนเนี่ยจะมีบทบาทอย่างมากนะคะที่ช่วยให้คนตัวเล็กตัวน้อยชาวบ้านนะคะที่รับผลกระทบจากโลกร้อนเนี่ยสามารถนำเรื่องเหล่านี้นำผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยไปฟ้องร้ององค์กรที่ก่อให้เกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาได้เพื่อเรียกร้องค่าชดเชยค่าเสียหายต่างๆนะคะตรงนี้รายละเอียดปลีกย่อยนะคะมีอยู่เยอะมากน่าสนใจในกรณีศึกษาต่างๆโดยเฉพาะนักเรียนกฎหมายนะคะที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ต้องมีการถกเถียงมีการอภิปรายนะคะมีการวางตัวบทกฎหมายอย่างไรในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็แนะนำให้เข้าไปดูได้เลยนะคะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมานะคะก็คือว่าเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังซึ่งฝ้ายก็ฟังมาจากพอดแคสต์ของทางโคลัมเบียด้วยนะคะที่เขาพูดถึงเคสแรกเลยนะคะก็คือเคสของ Royal Dutch Shell นะคะที่ก็น่าจะได้ยินกันนะคะว่าศาลเนี่ยของเนเธอร์แลนด์เนี่ยตัดสินนะคะให้เจ้าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Shell เนี่ยต้องลดก๊าซคาร์บอนให้ได้ 45% นะ 45% นะคะในปี 2030 นะคะก็เรียกว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวดังมากมีตีพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยนะคะในปี 2021 นะคะช่วงโควิดนั่นเองนะคะในเดือนพฤษภาคมนะที่บอกว่าศาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยตัดสินนะให้ Royal Dutch Shell หรือบริษัท Shell นะคะที่เป็นบริษัทพลังงานข้ามชาตินะคะสัญชาติดัชเนี่ยและอังกฤษเนี่ยให้ลดปริมาณคาร์บอนอย่างจริงจังนะคะโดยคำตัดสินครั้งนี้ในปี 2021 เนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างนะคะให้กระบวนการยุติธรรมประเทศอื่นนำไปปรับใช้กับบริษัทพลังงานทั่วโลกเลยนะคะโดยคำพิพากษาเนี่ยก็มีการพูดถึงนะคะว่าเนื้อหาว่าคุณต้องลดปริมาณคาร์บอนให้ได้ภายในปี 2030 นะคะโดยที่ใช้เบสไลน์ในปี 2019 นั่นเองนะคะโดยที่ทางฝั่งเชลก็แน่นอนออกมาแสดงความผิดหวังนะคะแล้วก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อไปนะคะเพียงแต่อันนี้ก็เป็นการตั้งเหมือนเบสไลน์นะคะทำให้ศาลประเภทอื่นและนักเรียนกฎหมายทนายความอัยการต่างๆเนี่ยได้ศึกษาต่อไปในอนาคตจะเป็นอะไรได้บ้างและเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะทีนี้มาดูเคสที่2นะคะคือเคสของศาลที่เยอรมนีนะคะศาลที่เยอรมนีเนี่ยก็มีการนะคะตัดสินนะคะในเคสของการฟ้องร้องนะคะจากเรียกว่าทั้ง NGO นะคะแล้วก็จากชาวบ้านนะคะที่อยู่ในประเทศเปรูนะคะในเทือกเขาแอนดีสนะคะกลุ่มนี้นั่นเองค่ะโดยเคสของที่เยอรมนีเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการที่เกิดเหตุการณ์ฟ้องร้องเนี่ยมาจากชาวบ้านนะคะก็ไกด์ท้องถิ่นนะคะที่มีการร่วมมือกันกับ NGO ของเยอรมันชื่อว่า German Watch นะคะ มีการทำเรื่องนะคะฟ้องร้องนะคะกับบริษัท RWE นะคะซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะที่ทำเรื่องพลังงานของเยอรมนีนะคะบอกว่าการกระทำของบริษัทเนี่ยส่งผลให้น้ำแข็งละลายนะคะและทำให้ชาวบ้านที่อาศัยทำกินอยู่บนเทือกเขาแอนเดียสเนี่ยได้รับผลกระทบเนื่องจากแหล่งน้ำเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนสภาพไปน้ำแข็งละลายแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะ
ต้องบอกว่าการฟ้องร้องเนี่ยกับบริษัทที่เยอรมนีเนี่ยก็ไม่ใช่การเดินทางที่ราบรื่นเรียบง่ายขนาดนั้นเลยนะคะทั้งที่จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความพยายามกันมาหลายปีเลยนะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยในปี2016เลยนะนี่เรียกว่าแต่ก่อนยุคโควิดด้วยซ้ำนะคะทางศาลของทางเยอรมันเนี่ยเมืองเอสเซนเนี่ยเขาก็ไม่รับคำร้องนะของชาวเปรูนะคะที่ยื่นฟ้องนะคะต่อบริษัท RWE นะคะเนื่องด้วยว่าเขาไม่สามารถควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตัวเองได้จนทำให้เกิดผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ของเปรูนั่นเองนะคะนั่นคือปี2016นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในปี2017นะคะก็มีการยื่นฟ้องอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็คราวนี้ยื่นฟ้องที่คอร์ตของที่ศาลของเมืองแฮมนะคะก็ตรงนี้เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นการชนะครั้งใหญ่เลยนะคะที่ทางศาลเนี่ยก็ตัดสินใจว่าให้เริ่มการทำการศึกษาเก็บหลักฐานนะคะแล้วก็เหมือนรับฟังคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งผู้เชี่ยวชาญและชาวบ้านต่างๆนานานะคะทีนี้พอปี2017เนี่ยทางศาลรับคำร้องแล้วเนี่ยแล้วก็เริ่มกระบวนการเนี่ยก็เกิดปัญหาที่ว่าพอจะเริ่มไปเก็บหลักฐานที่พื้นที่ก็คือที่เทือกเขาแอนเดียสที่เปรูเนี่ยก็เกิดปัญหาว่ามันติดโควิดพอดีพอ2017เนี่ยกว่าจะเริ่มกระบวนการและกว่าจะไปเนี่ยก็น่าจะประมาณ2019-20แล้วมันก็เลยทำให้เนี่ยติดไม่ติดโควิดเดินทางไม่ได้ก็เลยไปเก็บหลักฐานได้แต่ว่าเพิ่งมาทำได้ในปี2022คือปีที่แล้วนี่เองนะคะที่ทางผู้พิพากษานะคะและเจ้าหน้าที่ศาลของเมืองแฮมเนี่ยที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยก็บินนะคะไปดูนะคะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างกระทบต่อชาวบ้านที่เขาฟ้องร้องกันจริงไหมอะไรคือค่าเสียหายที่จะเกิดขึ้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะโดยที่ตรงนี้นะคะก็ยังไม่จบกระบวนการนะเป็นช่วงที่เรียกว่าการเก็บหลักฐานนะในปี2022นะคะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่เราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ต่อไปนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วคำตัดสินของศาลจะเป็นอย่างไรนะคะโดยที่ตรงนี้นะแน่นอนว่าทางบริษัทที่ถูกฟ้องร้องเนี่ยก็มีการมาเหมือนคล้ายๆกึ่งอุทธรณ์หรือก็ให้ข่าวนะคะคล้ายคลึงกับที่เชลออกมาพูดเหมือนกันนะคะว่าทาง RWE เขาก็บอกว่าเนี่ยมันพิสูจน์ได้อย่างไรว่าการที่น้ำแข็งที่เทือกเขาแอนดีสเนี่ยเป็นความผิดของบริษัท RWE ที่เป็นบริษัทพลังงานคุณสามารถเชื่อมโยงได้ไหมว่ามันเกิดจากภาคเอกชนจริงๆไม่ใช่เกิดจากภาครัฐหรือรัฐบาลของทางฝั่งรัฐบาลเปรูเนี่ยไม่สามารถดูแลชาวบ้านไม่สามารถดูแลชาวเมืองได้ดีพอนะคะซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็มีทั้งฝั่งเนื้อหาของนักวิทยาศาสตร์นะคะที่บอกว่าเฮ้ยโลกร้อนเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของมนุษย์จริงๆนะอย่างที่เราก็เห็นมาแต่ก็มีบางส่วนบอกเหมือนกันว่าโลกก็ร้อนขึ้นตามปกติตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วเป็นไซเคิลเราแค่เหมือนมา alert กันเองตอนนี้อะไรทำนองนี้อันนี้นั้นตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันค่อนข้างเยอะเลยนะคะและดูซิว่าในอนาคตเนี่ยการตัดสินคำตัดสินต่างๆเนี่ยจะใช้สามารถเป็นตัวอ้างอิงในกรณีศึกษาในการฟ้องร้องในอนาคตได้หรือไม่นะคะทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในตัวรายงานเนี่ยเขามีพูดถึงเคสนะคะการฟ้องร้องที่เกี่ยวกับโลกร้อนเนี่ยทั่วโลกเลยนะคะว่ามีกี่กรณีนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปิดอ่านไปเปิดผ่านๆดูได้นะของรายงานเนี่ยมันก็มีเรื่องน่าสนใจนะคะที่บอกว่า number หรือปริมาณของการฟ้องร้องด้านกรณีด้านโลกร้อนเนี่ยที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านหรือคนตัวเล็กเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆนะคะจาก800นะคะจาก800กว่าเคสในปี2017นะคะเพิ่มเป็น 1,550 เคสนะคะในปี 2020 และในปี 2023 นี้เองนะคะก็มีเคสกรณีศึกษาเพิ่มสูงขึ้นถึง 2,180 เคสเลยที่มีการฟ้องร้องนะคะว่าพอเขาดูจำนวนของกรณีที่ถูกฟ้องร้องทั่วโลกเนี่ยโดยที่สะสมมานะคะตามแต่ละประเทศเนี่ยก็เจอว่าในประเทศก่อยนะคะที่ฟ้องร้องนะคะว่าภาครัฐเนี่ยยังทำได้เรื่องนี้ได้ไม่ดีพอนั่นเองนะคะชาวบ้านอมก่อยนะคะยื่นฟ้องศาลปกครองเชียงใหม่นะคะขอให้เพิกถอนรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะคะเพื่อ
คุ้มครองสิทธิการดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีและปลอดภัยต่อสุขภาพของประชาชนนะคะอันนี้เป็นการฟ้องร้องนะคะในวันที่ 4 เมษายน 2565 คือปีที่แล้วนี่เองนะคะ2022นะคะโดยที่อันนี้ค่ะมันเป็นที่มานะคะมาจากว่าหมู่บ้านเนี่ยกระเบอร์ดินนะคะอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นที่ตั้งของโครงการเหมืองแร่ถ่านหินนะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านของชาวไทยนะคะกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโปนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นมานานกว่าเกือบ200 ปีแล้วนะคะบริษัทนะคะยื่นขอประธานบัตรเพื่อทำเหมืองแร่ถ่านหินนะคะตรงในบริเวณนั้นแล้วก็ได้มีการทำรายงานนะคะ EIA ที่เรารู้จักกันดีนะคะชื่อย่อคือ EIA หรือภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะยื่นต่อหน่วยงานรัฐนะคะแล้วก็ผ่านความเห็นชอบเมื่อปี 2554 นะคะก็เรียกว่าเกือบ10 ปีที่ผ่านมาแล้วนะคะโดยที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยไม่ทราบข้อเท็จจริงในรายละเอียดของโครงการแต่อย่างใดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอในปี 2562 นะคะก็ประมาณสัก4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นนะคะเพื่อนำไปประกอบการนะขอประธานบัตรตามกฎหมายแร่นะคะฉบับใหม่นั่นเองนะคะทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มกังวลนะคะแล้วเป็นห่วงเรื่องผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อชุมชนนั่นเองนะคะเลยเกิดกระแสคัดค้านขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็พอไปอ่านรายงาน EIA เนี่ยก็พบข้อพิรุธหลายอย่างนะคะก็เลยใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญนะคะยื่นขอให้หน่วยงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องทบทวน EIA นะคะของโครงการนี้นั่นเองนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังยืนยันมติเดิมนะคือเห็นชอบให้ใช้รายงาน EIA ต่อไปได้นะคะทำให้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็นำมาสู่การใช้สิทธิ์ทางศาลในการฟ้องนะคะขอเพิกถอนรายงาน EIA นั่นเองนะคะต่อศาลปกครองเชียงใหม่นะคะโดยที่คนที่ถูกฟ้องเนี่ยก็คือคณะกรรมการนะคะที่เป็นพิจารณาให้ความเห็นรายงาน EIA นะแล้วก็สำนักงานนโยบายนะและแผนพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะก็มีการยื่นฟ้องอยู่แล้วก็มีการบอกให้เหตุผลนะคะว่าประเด็นที่สำคัญกระทบต่อวิถีชีวิตกระทบต่อสุขภาพจากกระบวนการผลิตถ่านหินนะคะที่ปล่อยทั้งฝุ่นละอองนะคะแล้วก็ทางอาจจะก่อให้เกิดโรคปอดเรื้อรังอันนี้เราก็รับทราบกันดีอยู่ใช่ไหมคะสูญเสียด้านเรื่องของระบบนิเวศต่างๆของธรรมชาตินะคะแล้วก็ทางเรื่องของการอุบัติเหตุต่างๆทำให้เกิดโลกร้อนนะเพราะว่าถ่านหินเนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั่นเองนะคะตรงนี้นะคะก็มีการยื่นคำร้องชั่วคราวนะคะแล้วก็เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการดำเนินงานต่างๆนะคะนั่นเองนะคะรอดูต่อไปนะคะว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าเคสนี้ก็เป็นเคสที่ถือว่ายังอยู่ใน database นะคะของ climate legislation นะคะที่นำเสนอในวันนี้ของที่ทางโคลัมเบียเนี่ยเป็นคนที่จัดทำรายงานฉบับนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะก็วันนี้หวังว่าจะทำให้คนที่สนใจเรื่องของตัวบทกฎหมายหรือการฟ้องร้ององค์กรให้รับผิดชอบเรื่องโลกร้อนมากขึ้นเนี่ยได้รับความรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่ากรณีศึกษาเหล่านี้เนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะคะโดยที่หน้าตาที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโหมันมีทั่วโลกเลยนะที่มีการฟ้องร้องเรื่องเหล่านี้นะคะโดย 1,500 กว่าเคสเนี่ยมาจากประเทศอเมริกานั่นเองนะคะตามด้วยในออสเตรเลียนะคะ127 กรณีนะคะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางอังกฤษนะคะ79 กรณีศึกษาการฟ้องร้องนะคะแล้วก็ทางยุโรปเนี่ย62 กรณีนะคะแล้วก็เยอรมนีอย่างเดียวเลยนะคะ38 กรณีค่ะเราดูกันต่อไปนะคะว่าสิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิด movement เกิดการเคลื่อนไหวในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นแล้วก็รับผิดชอบต่อการทำของแต่ละองค์กรมากน้อยนะคะขอบคุณที่ติดตาม SOS แล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ